ากาศสวีเดนตอนนี้ดีมากเจ้าค่ะหนาวสปริงเขาไส้สอนอันนี้ไส้สามมีน้องใหม่ดิพี่น้องมีฮอตน้องใหม่มาจากขอนแก่นปั่นปุ๋ยเรียนฟีดผักแป้งผักหลากหลายขึ้นช่ายหอมบู กองผมนางเอกสวยที่สุดในปัตตภีวู้ฮู้กินไปดูรถวิ่งไปเจ้าค่ะ
วีเดนรถบ่ติดเด้อพี่น้องติดหน่อยส่วนมากคนเขาสิเมืองตัวไข่อยู่นะอุปสราปั่นจักรยานปั่นจักรยานไปทำงานฝรั่งอิ่มแล้วค่ะอ่ะมันบ่ายแล้วก็เลยเมนูนาก็ไม่เส้น ไม่เส้นเยอะนะคะ